500 เมตรใช้ทางออกเข้าสู่ดินแดงแจ้งวัฒนะ ได้แจ้งวัฒนะเราต้องฉีดเหรอเราต้องตกไป ออกซ้าย ใช้ทางออกเข้าสู่ดินแดงแจ้งวัฒนะแล้วชิดขวาตรงทางแยก